คุณเคยจินตนาการไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งโลกของเราเต็มไปด้วยกัมมันตภาพรังสีสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายจนมนุษย์อยู่อาศัยไม่ได้สิ่งมีชีวิตที่เหลืออยู่จะมีหน้าตาเป็นยังไงพวกมันจะล้มตายไปหมดหรือพวกมันจะวิวัฒนาการจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่มีพลังเหนือมนุษย์ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่ฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากหนัง X-Men แต่เชื่อไหมครับว่ามันคือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกเราตอนนี้ในสถานที่ที่คุณรู้จักกันดีเชอร์โนบิลครับวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่ผมขอเรียกพวกมันด้วยชื่อสมมุติเท่ๆว่า X-Wolf ครับต้องออกตัวก่อนนะครับว่า X-Wolf เนี่ยเป็นคำที่ผมตั้งขึ้นมาเองเพื่อให้เราเห็นภาพกันชัดๆไม่ใช่ชื่อทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดแต่วีรกรรมและความสามารถของพวกมันเนี่ยสมกับชื่อนี้จริงๆครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 26 เมษายน 1986 วันที่โลกต้องจารึกกับหายนะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลการระเบิดครั้งนั้นปล่อยกัมมันตภาพรังสีออกมามหาศาลมนุษย์นับแสนต้องอพยพทิ้งบ้านเรือนทิ้งเมืองพริเปียดให้กลายเป็นเมืองร้างในตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างฟันธงว่าพื้นที่รอบๆโรงไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า exclusion zone เนี่ยน่าจะกลายเป็น dead zone หรือดินแดนแห่งความตายไปอีกนานแสนนานไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนจะรอดอยู่ได้หรอกจริงไหมครับแต่ 40 ปีผ่านไปธรรมชาติกลับเล่นตลกครับเพราะนอกจากมันจะไม่ตายแล้วมันกลับเฟื่องฟูอย่างน่าเหลือเชื่อต้นไม้ใบหญ้าขึ้นปกคลุมตึกร้างและที่สำคัญเหล่าสัตว์ป่ากลับมายึดครองพื้นที่คืนครับแต่การกลับมาครั้งนี้พวกมันไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมครับร่างกายของพวกมันกำลังเปลี่ยนแปลงเพื่อต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นอย่างกัมมันตภาพรังสีเรื่องราวแรกที่ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนจะไปถึงพี่หมาป่าของเราคือเรื่องของน้องกบครับมีใครเคยเห็นกบต้นไม้บ้างครับปกติ Eastern Tree Frog แถบนั้นเนี่ยตัวมันต้องสีเขียวสดใสใช่ไหมครับแต่พอปี 2016 มีนักวิจัยเข้าไปสำรวจแล้วเขาก็ต้องขยี้ตาครับเพราะกบที่เขาเจอในเชอร์โนบิลมันเป็นสีดำครับดำเมี่ยมเลยคำถามคือทำไมต้องดำคำตอบคือเมลานินครับสารตัวเดียวกับที่ทำให้ผิวเราคล้ำขึ้นเวลาตากแดดนั่นแหละครับแต่นอกจากกัน UV แล้วเมลานินยังมีคุณสมบัติสุดยอดอีกอย่างคือมันช่วยปกป้อง DNA จากการถูกทำลายโดยรังสีได้ด้วยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่คือ evolution in action หรือวิวัฒนาการแบบติดเทอร์โบครับกบตัวไหนสีเขียวตายหมดทนรังสีไม่ได้ส่วนกบตัวไหนที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมทำให้มีสีเข้มกว่าเพื่อนรอดแล้วก็สืบพันธุ์ลูกหลานออกมาจนตอนนี้กบแถวนั้นกลายเป็นแก๊งกบดำไปหมดแล้วครับแต่ที่พีคกว่ากบคือเชื้อราครับมีการค้นพบเชื้อราสีดำสายพันธุ์หนึ่ง Cladosporium sphaerospermum ที่ขึ้นอยู่ในซากเต๋าปฏิกรณ์เลยครับเชื้อราตัวนี้ไม่ได้แค่ทนรังสีได้แต่มันกินรังสีเป็นอาหารครับมันใช้สารเมลานินเปลี่ยนรังสีแกมมาให้เป็นพลังงานเคมีหรือที่เรียกว่า radiosynthesis ลองนึกภาพดูนะครับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งเจอระเบิดนิวเคลียร์ยิ่งโตเร็วน่าขนลุกไหมครับความสามารถนี้เจ๋งถึงขนาดที่ว่าตอนนี้นาซากำลังเล็งเอาเจ้าเชื้อราตัวนี้ไปปลูกคลุมยานอวกาศเพื่อใช้เป็นโล่กันรังสีที่มีชีวิตให้นักบินอวกาศที่จะไปดาวอังคารด้วยนะครับจากกบเปลี่ยนสีมาถึงเชื้อรากินรังสีแล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ซับซ้อนกว่านั้นล่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกมันมาถึงพระเอกของเรากลุ่มสุนัขครับเรื่องนี้ต้องแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับคือสุนัขบ้านที่กลายเป็นสุนัขจรจัดกับหมาป่าที่เป็นสัตว์ป่าจริงๆเรามาดูพวกสุนัขบ้านกันก่อนตอนที่มนุษย์อพยพออกไปหลายคนต้องทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้ครับลองจินตนาการดูสิครับหมาบ้านที่เคยนอนบนโซฟาต้องมาสู้ชีวิตในเมืองร้างที่มีแต่รังสีแต่พวกมันก็สู้ยิบตาครับและมีการศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังจนตีพิมพ์ในวารสาร Science Advances เมื่อปี 2023 นี่เองครับนักวิจัยได้ไปเจาะเลือดสุนัขจรจัดกว่า 300 ตัวในพื้นที่ครับทั้งที่อาศัยอยู่ในโรงไฟฟ้าเลยและที่อยู่ในเมืองรอบนอกผลปรากฏว่าสุนัขเหล่านี้มีความแตกต่างทางพันธุกรรมจากสุนัขทั่วไปอย่างชัดเจนครับพวกมันแบ่งออกเป็น3ประชากรหลักๆและมีโครงสร้างครอบครัวถึง15สายตระกูลที่ซับซ้อนมากสิ่งที่น่าสนใจคือแม้พวกมันจะมีอิสระที่จะไปไหนก็ได้แต่พวกมันกลับเลือกที่จะอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนแบ่งอาณาเขตชัดเจนระหว่างหมาในโรงไฟฟ้ากับหมาในเมืองนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแยกสายพันธุ์ในอนาคตก็ได้นะครับใครจะไปรู้
แต่ครับสิ่งที่พีคที่สุดไม่ใช่สุนัขบ้านครับแต่มันคือ X-Wolf หรือหมาป่าสีเทาที่ครองพื้นที่ป่าเชอร์โนบิลอยู่ตอนนี้เรื่องนี้มาจากงานวิจัยของดรคาร่าเลิฟจากมหาวิทยาลัยปรินสตันครับเมื่อปี 2014 ทีมวิจัยของดรเลิฟได้เข้าไปติดปลอกคอ GPS ที่มีเครื่องวัดรังสีให้หมาป่าในเชอร์โนบิลเพื่อดูว่าพวกมันใช้ชีวิตยังไงท่ามกลางรังสีระดับที่ฆ่าคนได้ข้อมูลที่ส่งกลับมาทำเอานักวิทยาศาสตร์อึ้งครับหมาป่าพวกนี้ได้รับรังสีเฉลี่ยวันละ 11.28 มิลลิเรมตลอดชีวิตฟังดูอาจจะงงว่าเยอะขนาดไหนเอาเป็นว่ามันมากกว่าระดับความปลอดภัยที่มนุษย์รับได้ถึง 6 เท่าครับถ้าเป็นคนป่านนี้คงป่วยหนักไปแล้วแต่เจ้า X-Wolf พวกนี้ไม่เพียงแต่ไม่ตายนะครับแต่ประชากรของพวกมันยังหนาแน่นกว่าพื้นที่ป่าปกติถึง 7 เท่ามันเกิดอะไรขึ้นดรเลิฟพบกุญแจสำคัญในเลือดของพวกมันครับระบบภูมิคุ้มกันของหมาป่าเหล่านี้เปลี่ยนไปครับมันมีลักษณะเหมือนกับระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังได้รับการฉายแสงรักษาอยู่แต่นั่นยังไม่เจ๋งเท่ากับสิ่งที่พบในยีนของพวกมันครับนักวิจัยพบว่ามียีนบางส่วนในจีโนมของพวกมันที่เกิดการผ่าเหล่าหรือมิวเทชันและการเปลี่ยนแปลงนี้แหละครับคือพลังวิเศษของ X-Wolf เพราะมันคือยีนที่เกี่ยวข้องกับการต้านมะเร็งครับใช่ครับคุณฟังไม่ผิดร่างกายของพวกมันวิวัฒนาการจนสามารถต่อสู้หรือทนทานต่อเซลล์มะเร็งได้ดีกว่าหมาป่าปกตินี่มันพล็อตหนังชัดๆเลยใช่ไหมครับกัมมันตภาพรังสีไม่ได้ทำให้พวกมันอ่อนแอลงนะครับแต่กลับเร่งกระบวนการคัดเลือกตามธรรมชาติให้เหลือรอดแต่พวกที่แกร่งที่สุดจนได้เป็นสายพันธุ์ที่มีเกราะป้องกันมะเร็งโดยธรรมชาติแล้วเรื่องนี้เกี่ยวกับเรายังไงมหาศาลเลยครับเพราะตอนนี้เป้าหมายต่อไปของนักวิทยาศาสตร์คือการถอดรหัสยีนของ X-Wolf ครับถ้าเรารู้ว่ายีนตัวไหนที่ช่วยให้พวกมันรอดจากมะเร็งได้เราอาจจะนำความรู้นั้นมาพัฒนายารักษาหรือวิธีป้องกันมะเร็งในมนุษย์ได้ในอนาคตกลายเป็นว่าหมาป่าในพื้นที่มรณะอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยชีวิตมนุษย์นับล้านก็ได้ครับเรื่องราวของเชอร์โนบิลสอนให้เราเห็นความจริงที่น่าทึ่งและน่าเจ็บปวดไปพร้อมๆกันครับที่วันน่าทึ่งคือธรรมชาติมีความสามารถในการฟื้นฟูและปรับตัวที่ส่งพลังมากไม่ว่าเราจะทำลายมันแค่ไหนชีวิตก็ยังหาทางไปต่อได้เสมอแต่ที่วันน่าเจ็บปวดคือสังเกตไหมครับว่าทั้งกบทั้งสุนัขและหมาป่าพวกมันกลับมามีชีวิตชีวาและแข็งแรงที่สุดในวันที่ไม่มีมนุษย์อยู่ที่นั่นแม้จะมีรังสีร้ายแรงแค่ไหนก็ดูเหมือนว่าสำหรับธรรมชาติแล้วการมีอยู่ของมนุษย์อาจจะเป็นมลพิษที่ร้ายแรงกว่านิวเคลียร์ซะอีกแล้วคุณล่ะครับคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้คิดว่าในอนาคตเราจะรักษาโรคด้วยยีนจากหมาป่า X-Wolf ได้จริงไหมหรือเราควรจะปล่อยให้เชอร์โนบิลเป็นห้องทดลองของธรรมชาติแบบนั้นต่อไปโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ